วัสดีครับวันนี้สีผ้าเรื่องจูนระบบเสียงรถแห่สเกเดนเศร้ายัง อะไรนะ โอ้วันนี้ครับมึงถ่ายอย่างเนี้ย ถ่ายวิดีโอ เออ ครับทีมงานโบสออดิโอเทคนิคกำลังจูนเสียงอยู่โตไปซีด้าดีป่ะเย็นมันโตมาได้เย็นเด้งานงานมองพ่อจะดูอะไรครับสบายดีอันนี้เดี๋ยวเสียงกำลังกินเราไม่ได้เจออันนี้จูนงามขึ้นแล้วครับนี่ครับไปทำรถติดไฟสวยงามครับนี่ครับเพราะว่าเซ่ผู้พันคนว่ากับคน